ที่เธอไม่รักไม่เคยที่ใกล้ที่พระเจ้าคงเป็นเวทีจะกลัวว่าสิ่งให้มันเป็นไปอะไรที่ทำให้เธอกับฉันต้องมาอยู่ใกล้ๆก็คงเป็นเหตุผลที่คล้ายกันก็ไม่รู้หรอกอะไรที่พาให้มาปล่อยมันไปให้มันเป็นปริศนาที่ไม่เคยจบรู้แค่เป็นเรื่องที่โชคดีที่สุดเลยแต่จะเป็นความรักแหละที่ทำให้เธอมาเจอฉันต้องไปกับเธอเธอต้องไปกับฉันไม่รู้เธอแต่จะเป็นความรักแหละคงเป็นแรงดึงดูดของใจหัวใจเราคู่จรมาพบกันLet's go, boss. การได้อยู่ใกล้ๆเธอนั่นคือ the best There's only you in my space รู้ไหมฉันไม่ต้องการอะไรไม่สนว่าใครจะเป็นยังไงแค่ได้มีเธออยู่นี้ก็ make me feel great เป็นการในที่นี้ฉันต้องการก็คือให้เธอไม่ว่าจะใช้สักกี่สายให้ฉันเป็นของเธอถ้าเธอเป็นดาวขาดฉันจะขอให้เธอเป็นเธอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้หรอกอะไรที่จะพาให้เรามาพบกันมันเป็นขนาดที่ไม่เคยจบรู้แค่เป็นเรื่องที่โชคดีที่สุดเลยน่าจะเป็นความรักแหละที่ดึงให้เธอมาเจอฉันไปเธอต้องไปฉันไม่รู้ทำไมน่าจะเป็นความรักแหละที่เป็นแรงดึงดูดของใจให้หัวใจเราโคจรพบกันสวัสดีครับครับทุกคน เช้าที่สดใสของพวกเรานะครับ แนะนำตัวกันไหมครับทุกคน จากฝั่งนู้นได้เลยครับ โอ้โห โยนไป ไปเลยครับ ใช่ไหมฝั่งนี้ไป สวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับ สวัสดีครับมิกนะครับ สวัสดีครับบุตรครับ สวัสดีครับเปรมครับผม สวัสดีครับภูวินครับ สวัสดีครับบอลครับ สวัสดีครับฟอสครับ สวัสดีครับบุ๊คครับ สวัสดีครับดันครับ สวัสดีครับชุมครับ สวัสดีครับจิมมี่ครับ สวัสดีครับซีครับ สวัสดีครับเฟิร์สครับ สวัสดีครับพ่อตังครับ สวัสดีครับเจมินายครับ สวัสดีครับโฟนครับ สวัสดีครับเพิร์ดครับ สวัสดีครับซันต้าครับ สวัสดีครับวิลเลียมครับ สวัสดีครับเพิร์ดครับ สวัสดีครับจูเนียร์ครับ สวัสดีครับมาร์คครับ สวัสดีครับกวินครับ พูดถึงชอบมากเลยเหมือนอยู่ในสตูแบบสตูไอ้อัดไอ้อะไรอ่ะ พูดให้ดูเรื่องนะ ตื่นเต้นเหรอเพื่อนตื่นเต้นเหรอ เขาอยู่ เป็นคิวแบบนี้ไม่เป็นไรใช่ ครับผมเมื่อกี้ก็เป็นพาร์ทซาวด์เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยพวกคุณพร้อมกันหรือยังครับพี่ๆที่จะไปโชว์ให้แฟนคลับดูครับเป็นไงพี่ศรี
พร้อมแล้วครับพร้อมมากแล้ว ไม่มีใครพูดกับผมเลย เดี๋ยว เดี๋ยวพูดเพื่อนเดี๋ยวพูดเพื่อน เมื่อกี้เราซาวเช็คแฟนๆไปแล้วต่อยแล้ว แต่ก่อนจะไปไฮเซสชั่นเนี่ย อยากจะมาแนะนำพี่ๆน้องๆใหม่ ยังไงที่เอา ได้สิได้สิ ครับผมมีน้องใหม่มา2 คนครับ4 คนครับ4 คน2 สองคู่สองคู่ นั่นก็คือพี่จอร์จกวินนะครับ แล้วก็พี่จูเนียร์มาครับผมรู้สึกไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง เอาความจริงหรือเอา เอาความจริงเอาความจริง ความจริงนะ รู้สึกดีมากดีใจมาก โอ้โหมองหน้าเพลินแล้วมันชื่นใจนะ รู้สึกเหมือนแบบว่า อบอุ่น ได้กลับบ้าน อบอุ่นเนี่ย หัวใจ รักกันครับ ดีใจที่ได้เจอทั้งเพิร์ดทั้งซันต้าครับก็แฮปปี้มากๆดีใจมากที่ได้มาร่วมเวทีกับเพื่อนๆทุกคนครับครับน้องมาร์กยังไงครับ ครับดีใจมากเหมือนกันเพราะว่าได้ทำโชว์กับหลาย ๆ คนก็ได้ทำโชว์หลายแบบ แล้วก็ตอนซ้อมกับทุกคนนี้สนุกมากครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ของเราในวันนี้นะครับ ครับ พี่จอร์จกวินเหรอ จะเป็นภาษาอังกฤษไหมครับพี่จอร์ด Yo bro Yes sir English English โอเค Damn. No bro อ้าว ฮะ bro go win go ahead เอาโปรกับวินก่อนนะครับได้ครับโปรจอร์ด G let's go Oh, this is my first year. I'm very happy to be here, but I'm also a bit confused. I don't know what to do, and but yeah, happy to be here. Hope you guys enjoy the show. And yeah, bro, Josh, anything to say? Yes bro Josh Yes As you can see, Lil G a little nervous. It's the first time we're here being this big stage, the biggest indoor stadium. We've been here every year. LL has been here. This is like 5th, 6th time, and we are very honored to be here. Thank you grateful for being here, and I hope you guys, enjoy our time together. Yeah, thank you. Yes sir Let's go Let's go bro ใหม่หน่อยนะครับขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย แต่เหมือนที่พี่สองคนพูด เหมือนที่พี่สองคนพูดก็คือเป็นงานที่เราจัดกันมาทุกปีใช่ไหม ครับ ดังนั้นเนี่ยอยากถามแฟนๆบ้างดีกว่า มีใครมาเป็นปีนี้เป็นปีแรกบ้างไหน Anybody here for the first time first time ไหนขอเสียงหน่อยซาวเสียงหน่อยมา first time ฮะ You first time เหรอ หลายคนนะ Oh my god Hello new faces นะ สวัสดีครับ any second time second time อ่ะใครมา2-3 รอบแล้วอ่ะขอเสียงหน่อยอ่ามีจำนวนหนึ่ง ใครมาปีที่แล้วบ้างไหมครับ ปีที่แล้ว last year No one came last year เหรออ๋อ someone came last year นะ โอเคโอ้ very good อ่ะแล้วนอกจากนี้อยากรู้เฉยๆ มีใครเคยมาของปีแรกบ้างไหมมีเหรอ มีด้วยใช่ไหมโอ้ก็เยอะเหมือนกันนะ ครับตามนะครับ ช่วยหน่อยดิ ครับ ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ ซาวเสียงไหมซาวเสียงแฟนๆไหมว่า ซาวไปแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรอะ แล้วซาวเสียงว่า ไม่อยากซาวอีกทำไมมีปัญหาอะไรอ่ะ ก็ลองดู เฮ้ยคุณคิดว่าคุณต้องฟังนะผมเป็นพี่ใหญ่ของคุณนะปีเนี้ย ผมเชื่อ ผมเชื่อเพิร์ดก็ทำเหมือนกับ ซาวเสียงพี่ซาวเสียงแฟนคลับให้หน่อยดิ พี่ตูเป็นคนนำ ซาวเสียงให้หน่อย ครับขอเสียงทุกคนที่มาวันนี้หน่อยได้ไหมครับ ขอภาษาอังกฤษได้ป่ะขอภาษาอังกฤษ Can you guys make some noise ขอภาษาจีนไม่เป็น ภาษาจีนพูดภาษาจีนพูดยังไง ด้วยไง คุณจุงเขาเมื่อกี้เขาจุงกันไปแล้ว นี่ฮาว 大家来，大家好。虎又来，大家准备好了吗？新年有意，新年发财。包ตัวไก爱吃肉。เจแปนกิมอะไรจี อยากกินกิมจิเหรอ กิมจิเลยครับผมเราพูดอะไรใครยังไม่ได้พูดบ้าง วันนี้มีใครมาหามาสคอตกันบ้างไหมครับผม วันนี้มีใครมาหาลูกๆพวกเราบ้างไหมอ๋อเอาปะฮะ วันนี้มีลูกๆอยู่ 12 คนท้วนเนาะ ใช่ครับ ใช่ ใช่ไหมพี่มิกใช่ไหม เอาตัวไหนโซนสุด จะโม่สนสุด ก็พอตัว ตัว ผมมาฟ้องไหม ตัวฟอกก็ใช้ได้ โอเค
ผมขอส่งไอ้นี่เข้าชิง ผมขอส่งเวสลีย์เข้าชิง ผมว่าอันนี้ก็โซน ใช่คืออะไรคือแบบว่าดื้อมาก เวสลี่ ผมว่าเวสลีย์โซนเนี่ย โดเมีย วิ่งกระจุยกระจายเลยเนี่ย โดเมีย ไปกิ้งมา ไอเมี่ยงโซนสุด ลูกผมน่ารัก เมี่ยงไปเตะคนอื่นเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหคุณกล่าวหาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ กล่าวหานะคุณเนี่ยผมมีหลักฐานนี่ลูกคุณไข่ต้มนะเฮ้ยต้องไปต่อยคุณฝรั่งเวทีมา โอ้โหจะโหดได้พ่อมา แต่ไม่สู้ลูกคุณหนูหรอก ลูกคุณหนูสน OG อะไรครับ OG อะไรคือ OG ออริจินอล โอจีโอนิกิริเพื่อน อร่อยเลย อร่อยเลย ใช่ลูกคุณหนูก็ดื้อมากใช่ครับแต่ไม่เท่านี่หรอกพี่ซีหรอก ใช่พี่ซี ลูกพี่ซีอ่ะอะโวคาโดอ่ะอะโวคาโด อะโวเทียน ผมเห็นพี่กินลูกพี่ทุกวันเลยอ่ะพี่เอาขนมปังมาแผ่นหนึ่งแล้วพี่ก็หั่นอะโวคาโดกินทุกวันเลยดีเลยนะเป็นไงบ้างครับลูกพี่ ก็ดื้อนิดหน่อยครับดื้อนิดหน่อย ก็คืออยู่กับเจ้าโทมัสฟ็อกบ่อยครับผม ใช่ ใช่ก็ตีกันอยู่2 คนครับผม ใช่แต่พี่ซีเนี่ยคือพี่ซีน่ารักมากเลยแฟนๆทุกคนคือ ยังไงสิ คือผมเนี่ยก็จะได้อยู่ห้องแต่งหน้าทำผมกับพี่ซีใช่ไหมคือพี่ซีเขาเป็นคนมีมารยาทมากเลย คือผมเดินเข้าไปใช่ป่ะเขากำลังนอนบนโซฟาอยู่ แล้วเขาอยู่ดีเขาบอกเฮ้ยโฟนอย่าเพิ่งเข้ามา ทำไมเหรอ พี่ตดอยู่พี่กำลังสลายตดอยู่อุ้ยโอ้โหพี่กำลังสลายตดอยู่ อย่างนี้เลย แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยพี่ไม่เป็นไรชิลผมชิลอะไรอย่างเงี้ยพี่ซีเป็นคนน่ารักมากเป็นคนแบบมารยาทดี ตอนนี้ไม่ชิลแล้ว ตอนนี้ไม่ชิล ผมชิลแต่พี่ไม่ชิลอ่ะดิ ใช่ไหมพี่จิมมี่ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ อะไรนะ ก็ถ้ากูตดกูจะให้มึงเดินเข้ามาเลย สุดยอดไปเลย พี่บุญพี่เปรมว่าไงครับ โอ้โหเงียบๆเลย ครับ เป็นไงบ้างปีนี้ ก็จริงๆวันนี้เราน่าจะอยู่ด้วยกันยาวๆเลยนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวก็อยากให้ทุกคนหาข้าวทานด้วย ใช่ครับผมเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงกันไปเนาะเพราะเราจะสนุกไปด้วยกันอีกยาวๆเลย ครับผม ใช่ครับ แค่นี้เหรอ ใช่ฮะกินข้าวเยอะๆนะครับ จะได้มีแรง ครับซัมนี่แหละ ซัมนี่อ่ะมีใครก่อนจะลา เพราะว่าเวลาใกล้หมดแล้ว พี่เฟิร์สพี่ข้าวไหมครับพี่เฟิร์สพี่ข้าว ครับ ครับผมเซฮายแบบแบบบอกให้แฟนๆเตรียมตัวชุบๆหน่อยสิ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวมาเจอกันครับ ครับผม อย่างที่พี่บุญบอกครับหาข้าวหาน้ำทานกันด้วยครับเพราะเราจะอยู่กันยาวๆไปวันนี้ครับผม ใช่ครับแล้วก็หลังจากจบเซสชันตรงนี้เนี่ยจะมีเบนฟิตเป็นไฮบายใช่ไหมครับ ก็ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจจะทำเบนฟิตให้ทุกคนครับ ครับ สุดยอดไปเลยครับ พี่ฟอร์มีอะไรไหมพี่ฟอร์ดูเงียบๆพี่ฟอร์ดูยืนยิ้มเงียบๆอยู่ พี่เฟิร์นบอกว่าดีใจมากเลยวันนี้ ใช่ครับ ดีใจมากครับผม แฮปปี้มากครับ มีความสุขมากวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราอยู่ด้วยกันยาวๆนะครับทุกคน ใครที่ท้องว่างก็หาอะไรกินซะนะครับผม เพราะว่าวันนี้ดูทรงมีหลายโมงอยู่นะวันนี้ 5 ชั่วโมงผม 5 ชั่วโมงนะครับผม นานมากครับ ใช่ครับ ทำไมพี่ฟอนดูไม่ดีดเหมือนตอนที่ไลฟ์เลยอ่ะทำไมนี่ดูง่วงๆนะ ทำไมอ่ะฟอส ดูง่วงๆนะ เรียนพีนัมเบอร์วันไงฟอส รอพี่นะครับแป๊บนึง ขอท่าหนึ่ง ดีวอร์มฮะ ขอท่า GMTV number one อีกรอบ GMTV number one โอเคเดี๋ยวเราต้องไปแล้วใช่ป่ะแต่ว่าผมขอจบเป็นพี่ฟอส GMTV number one แล้วเราก็ไปเลยได้ป่ะพี่ฟอสส่งแบบใหญ่ๆตรงกลางเลยได้ป่ะ ฮะ ตรงนี้เลยเฮ้ย เอาบอลพี่ฟอส พี่ฟอส เดี๋ยวยืนเชียร์ไป ตรงนี้เลย เป็นตรงไหนตรงไหน ยกลิฟต์เลยนะ อยู่นี่นะอยู่นี่ เฮ้ย นะ ลงไปข้างล่าง ยกลิฟต์เลยได้ไหม ตรงนี้เลยตรงนี้นะ ไปอีกหน่อย ไปยังไปหน่อย ตรงนี้สเตจยก ไป ลิฟต์ ไปพี่ไป ไปอีก ไป GMTV number one น้องผมหายหมดแล้ว เย้ เฮ้ยทำไมพี่บุญต้องอยู่รอรับด้วย ตามใจเด็กน้อย ใครโดน